สวัสดีครับนักศึกษาผมอาจารย์สอนพงษ์จันทร์หอมนะครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายในเรื่องของการคำนวณเรื่องของการวัดค่าการไฟฟ้าสำหรับปฏิบัติการบทนี้เนี่ยนะครับเราทำการวัดค่าการไฟฟ้าของสารละลายอิเล็กโทรไลต์ซึ่งสารละลายอิเล็กโทรไลต์ของเราในวันนี้ก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ4ตัวมีไฮโดรคลอริกแอซิดนะครับมีโซเดียมคลอไรด์โซเดียมอะซิเตตแล้วก็อะซิติกแอซิดซึ่ง4ตัวนี้ผมจะขอแยกเป็น2 กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นสตรองอิเล็กโทรไลต์สตรองเป็นสารอิเล็กโทรไลต์ที่สามารถจะแตกตัวได้หมดนะครับเอาสารตัวนี้สารในน้ำมันจะแตกตัวได้หมดเลยคำว่าแตกตัวได้หมดคือกลายเป็นไอออนนะครับคำว่ากลายเป็นไอออนหมายความว่าอย่างไฮโดรคลอริกแอซิดก็จะกลายเป็น H บวกกับ Cl ลบทั้งหมดนะครับโซเดียมคลอไรด์เป็นโซเดียมบวกกับ Cl ลบทั้งหมดเลยนะครับโซเดียมอะซิเตตก็จะเป็น CH3COO ลบบวกกับ Na บวกทั้งหมดเลยไม่มีการอยู่ในรูปของโมเลกุลนะครับส่วนในกรณีของวีคเอสไลท์ซึ่งในตัวอย่างนี้ที่เป็นอะซิติกแอซิดเนี่ยนะครับสารประกอบตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมด3 สปีชีส์แรกก็คือเป็นตัวที่เป็นCH3COO ลบ1 สปีชีส์อีกอันนึงคือ H บวกนี่คือมันแตกตัวมันเป็นไอออนลบแล้วก็บวกอีกอันนึงนะครับก็คืออยู่รูปของโมเลกุลอยู่ฮะ CH3COOH ที่แบบนี้มันไม่ได้แตกตัวออกมาเป็นไอออนลบและไอออนบวกมันอยู่รูปของโมเลกุลมันก็เลยมี1 2และ3ปนอยู่ด้วยกันแบบนี้เขาเรียกว่าแตกตัวได้ไม่หมดเราเรียกว่าเป็นวีคเอสไลท์ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการวัดค่าการไฟฟ้าของตัวสารอิเล็กโทรไลต์ทั้ง4 ตัวนี้นะครับทั้ง2 แบบนี้คือสตรองอิเล็กโทรไลต์กับวีคอิเล็กโทรไลต์เห็นไหมทีนี้ ในการวัดค่าการไฟฟ้าเนี่ยนะครับอธิบายหน่อยนึงนิดๆนะครับสกิปหน่อยนึงนะต้องรู้จักคำว่า conductivity คือค่าการไฟฟ้านะครับจะมีหน่วยเป็นซีเมนต์ต่อเมตรนะครับเป็นซีเมนต์ต่อเมตรอีกอันนึงเป็นค่า conductance คือค่าการไฟฟ้าเหมือนกันมันจะมีหน่วยเป็นซีเมนต์เฉยๆนะ conductivity เนี่ยนะครับมันจะมีค่าเท่ากับตัว conductance คูณกับเซลล์ constant ตัวเซลล์ constant คืออะไรเซลล์ที่เราจะเอารูปอุปกรณ์ที่เราจะมาทำการวัดค่าการไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะมีค่าของเซลล์ constant นะครับซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยนะในการวัดค่าการไฟฟ้าผมขออนุญาตเขียนรูปนี้นะครับจะมีตัวอิเล็กโทรดอยู่2 ขั้วนะครับซึ่งก็จะต่อกับ power supply มีขั้วบวกขั้วลบต่อลงมานะครับแล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์ที่เป็นหลอดเป็นทิวยาวแบบนี้แล้วเราก็ใส่สารอิเล็กโทรไลต์ลงไปนะครับพอเราเสียบกระแสไฟฟ้าเข้าไปไอออนบวกก็จะวิ่งเข้าหาขั้วลบไอออนลบก็จะวิ่งหาขั้วบวกนะครับไอตัวพื้นที่หน้าตัดของอิเล็กโทรดตรงนี้มีพื้นที่เท่ากับ A นะครับพื้นที่เท่ากับ A ระยะห่างของอิเล็กโทรดมีความห่างเท่ากับ L นะฮะถ้าเราเอาความยาวหรือว่าระยะห่างของอิเล็กโทรดที่เป็นขั้วลบขั้วบวกเนี่ยนะครับระยะห่างตรงนี้นั้น L หารด้วย A หารด้วยพื้นที่หน้าตัดนะครับเราก็จะได้ตัวเซลล์คอนสแตนต์ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเซลล์คอนสแตนต์คือ L หารด้วย A นะครับดังนั้นหน่วยของเซลล์คอนสแตนต์ก็จะมีหน่วยเป็นต่อระยะทางเป็นระยะทางกำลังลบ1นะพอเราเอามาคูณกับกับตัวคอนดักแตนซ์นะครับคูณเสร็จปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นซีเมนต์ต่อระยะทางคืออันนี้คือในกรณีคือต่อเมตรคือต่อเมตรเห็นนะดังนั้นเวลาที่เราทำการวัดค่าการไฟฟ้าในวันนี้เนี่ยนะครับอุปกรณ์ของเราจะคอนดักโทมิเตอร์เนี่ยจะวัดออกมาอยู่ในรูปของตัว conductivity อยู่แล้วเป็นอุปกรณ์ที่นักศึกษาวัดเครื่องมือเนี่ยนะครับพอจุ่มอิเล็กโทรดลงไปแล้วเนี่ยนะครับมีเซลล์คอนสแตนต์เท่ากับ1 เซนติเมตรต่อลบ1เนี่ยนะครับค่าที่ออกมาจะเป็นซีเมนต์ต่อเซนติเมตรมั้งนะครับต่อเซนติเมตรซีเมนต์ต่อเซนติเมตรเป็น conductivity อยู่แล้วเดี๋ยวนักศึกษาก็แปลงหน่วยออกมาให้เป็นซีเมนต์ต่อเมตรเพื่อคำนวณต่อเห็นไหมในวันนี้เนี่ย3-4 ตัวเนี่ยนะครับไฮโดรคลอริกแอซิดโซเดียมคลอไรด์โซเดียมอะซิเตตแล้วก็อะซิติกแอซิดเนี่ย4 ตัวเนี่ยเตรียมเป็นความข้นหลายๆความข้น
จากนั้นไปวัดค่า conductivity นะครับทีนี้พอเราได้ค่า conductivity แล้วทำยังไงต่อ conductivity เนี่ยนะครับตัวสัญลักษณ์ของมันคือตัวแคปป้าหรือตัวเคนี้แคปป้าตัวนี้นะนักศึกษาได้ออกมาเป็นซีเมนต์ต่อเซนติเมตรนะ conductivity นะจากนั้นนักศึกษาเอามาแปลงให้เป็นซีเมนต์ต่อเมตรเปลี่ยนเป็นซีเมนต์ต่อเมตรเพราะ conductivity เราจะไปใช้คำนวณเมตรก็เป็นซีเมนต์ต่อเมตรเห็นนะครับซีเมนต์ต่อเมตรสมการที่เราใช้นะครับเพื่อคำนวณก็คือว่าหลังจากที่นักศึกษาได้ conductivity ตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นตัวเคตัวนี้นักศึกษาต้องเอามาคำนวณหาค่าโมลาร์คอนดักตันหาตัวนี้เป็นตัว v ก้อนอย่างนี้ตัวนี้นะซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับโมลาร์คอนดักตันเนี่ยจะมีค่าได้จากตัว conductivity ที่นักศึกษาวัดได้หารด้วย 1,004 นะครับที่มาที่ไปคือยังไงโมลาร์คอนดักตันนะครับมีหน่วยเป็นซีเมนต์เมตรกำลัง2เปอร์โมลเป็นโมลาร์คิดต่อโมลโมลาร์ที่ต่อโมลนะครับก็จะเป็นเอา conductivity เนี่ยนะครับซึ่งเป็นตอนนี้เป็นซีเมนต์ต่อเมตรแล้วนะแต่นักศึกษาต้องไปจากซีเมนต์ต่อเซนติเมตรนะการซีเมนต์ต่อเมตรนะหารด้วย 1,004 1,000 นี่คือเป็นแฟกเตอร์ที่เราจะเปลี่ยนจากลิตรให้กลายเป็นลูกบาศก์เมตรเพราะตัวนี้มันเป็นต่อเมตรไงเป็นเมตรกำลัง2ไงแต่อันนี้เป็นต่อเมตรนะฮะก็จะเป็น 1,000 ลิตรเท่ากับเมตรกำลังต่อเมตรกำลัง3คือ1ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตรนะครับส่วนตัว C นี่ก็จะเป็นโมลต่อลิตรโมลต่อลิตรนะไอ้หน่วยลิตรกับลิตรที่จะตัดกันไปนะครับข้างบนเป็นต่อเมตรข้างล่างเป็นเมตรกำลัง3กลับขึ้นไปชุดตัดเป็นชุดชัดก็จะได้หน่วยซีเมนต์เมตรกำลัง2เปอร์โมลออกมานักศึกษาจะสามารถคำนวณหาตัวโมลาร์คอนดักตันมาได้เห็นไหมฮะพอได้โมลาร์คอนดักตันแล้วเอาไปใช้ทำอะไรต่อนักศึกษาต้องเอาพอดกราฟเราจะเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างตัวโมลาร์คอนดักตันกับตัวสแควร์รูท4ความสัมพันธ์ของโมลาร์คอนดักตันค่าการไฟฟ้าที่ต่อโมเนี่ยนะครับของสารละลายอิเล็กโทรไลต์เนี่ยกับความเข้มข้นเนี่ยจะสัมพันธ์กันตามสมการที่ผมวงไว้สีเหลืองๆคือโมลาร์คอนดักตันมีค่าเท่ากับโมลาร์คอนดักตัน at infinite dilution เดี๋ยวอธิบายต่อลบด้วย k สแควร์รูท4นะครับลบด้วย k สแควร์รูท4อันนี้ก็จะเป็นสมการเส้นตรงนะ y เท่ากับ mx อยู่ตรงนี้กับบวก4นะครับจะเป็นสมการเส้นตรงนะ y เท่ากับ mx บวก c x คืออะไร x คือสแควร์รูท4ตัวนี้ m คือสโลปคือตัว k เป็นความสัมพันธ์ระหว่างโมลาร์คอนดักตันกับตัว 4 กับตัวความเข้มข้นนะครับถ้าความเข้มข้นเปลี่ยนตัวโมลาร์คอนดักตันก็เปลี่ยนตามไปด้วยทีนี้ตัวนี้คืออะไรโมลาร์คอนดักตัน at infinite dilution ก็หมายถึงค่าโมลาร์คอนดักตันในสภาวะที่เจือจางมากๆเจือจางคุณรู้จะเจือจางยังไงเจือจางเลยนะครับก็คือถ้าเราจะหาจุดของไอโมลาร์คอนดักตัน at infinite dilution ตรงนี้นะครับนักศึกษาต้องไปหาตำแหน่งที่เป็นความเข้มข้นมีค่าเท่ากับ0นั่นคือจุดตัดกัน y นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยในการหาค่าโมลาร์คอนดักตัน at infinite dilution นี้นะเดี๋ยววันนี้ต้องหาเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับเราจะต้องการเราต้องการหาตัวนี้นะครับเราก็เลยต้องมาทำการพลอตกราฟระหว่างโมลาร์คอนดักตันกับตัวสแควร์รูท4นะครับในกรณีของตัวสตรองอิเล็กโทรไลต์เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างตัวโมลาร์คอนดักตันกับตัวสแควร์รูท4เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ฮะสโลปจะติดลงสังเกตไหมเมื่อความข้นเพิ่มขึ้นค่าโมลาร์คอนดักตันจะลดลงไหมสโลปติดลงมันเฉียงมาอย่างนี้นะครับทีนี้สตรองอิเล็กโทรไลต์แต่ละตัวนะครับก็จะมีรูปร่างของกราฟที่ไม่เหมือนกันนะครับตอนนักศึกษาทำการเตรียมสารละลายอิเล็กโทรไลต์นักศึกษามาทำการเจือจางไปเรื่อยๆนะครับพอเจือจางไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเจือจางสุดๆแต่ก็อาจจะได้ประมาณตรงจุดเนี่ยจุดสิ้นสุดของเส้นสีม่วงเส้นสีเขียวเส้นสีเหลืองเนี่ยจุดสิ้นสุดอยู่ประมาณตรงเนี้ยนะครับเจือจางมากี่ความข้นนะ5ความข้นมั้งนะครับเพราะนักศึกษาก็ทำการมีความข้นเริ่มต้นอยู่ตรงนี้แล้วก็เจือจางไปเรื่อยๆนักศึกษาไปวัดค่า conductivity คำนวณโมลาร์คอนดักตันออกมาเราก็จะได้ข้อมูลตามเส้นสีส้มบ้างเส้นสีม่วงบ้างเส้นสีเขียวบ้างประมาณนี้รูปร่างประมาณอย่างนี้นะครับแต่นักศึกษายังไม่เห็นจุดตรงนี้คือมันจะจุดอยู่ตรงปลายเส้นสีม่วงสีเขียวสีเหลืองนะครับแต่เราต้องการที่จะหาค่าโม
ลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันตรงเนี้ยนะครับถามว่าทำยังไงให้นักศึกษาลากเส้นต่อ extrapolate ไปตัดที่แกน y เพราะถ้าไปตัดแกน y หมายความว่า c เป็น0ใช่ไหมฮะเราก็จะสามารถหาตัวนี้ได้ใช่ไหมเพราะถ้า c เป็น0ปุ๊บโมลาร์คอนดักแตนที่แกน y จะมีค่ากับโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันทันทีเห็นไหมครับนักศึกษาก็จะจุดตัดนี้ของแต่ละอิเล็กโทรไลต์ของแต่ละตัวก็จะได้จุดตัดแกน y แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวสีม่วงจุดตัดแกน y อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันของอิเล็กโทรไลต์สีม่วงเห็นนะอันนี้เป็นของสีเขียวอันนี้เป็นของสีเหลืองเห็นไหมฮะในกรณี strong electrolyte เราสามารถที่จะหาค่าโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันได้ด้วยวิธีการพอดกราฟแบบนี้นะครับแต่ในกรณีของ weak electrolyte ถ้าเกิดนักศึกษาทำการพอดกราฟอันนี้เป็นโมลาร์คอนดักแตนนะกับสควอร์รูท c รูปร่างจะคล้ายๆกันคำว่าคล้ายหมายว่าแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงของค่าโมลาร์คอนดักแตนกับความข้นกับสควอร์รูท c จะมีแนวโน้มที่คล้ายๆกันคือเมื่อเพิ่มความข้นให้มากขึ้นตัวโมลาร์คอนดักแตนจะลดลงนี่ลดลงเพิ่มความข้นลดลงนะครับแล้วความแตกต่างตรงนี้ฮะนักศึกษาดูเชฟของเส้นก็น่าจะเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณที่เข้าใกล้ความข้นที่ต่ำมากๆหรือเข้าใกล้สูงมากๆเนี่ยในกรณีที่เป็น weak electrolyte เนี่ยนะครับค่าของโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันมันจะพุ่งปรี๊ดมาเลยแล้วเราก็ไม่รู้มันจะไปตัดตรงไหนไม่รู้ไปตัดแกน y ตรงไหนตัดตรงนี้ตัดตรงข้างบนหาจุดสิ้นสุดได้ค่อนข้างยากถึงแม้จะหาได้เริ่มก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะหาตัวโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันเนี่ยในกรณีเป็น weak electrolyte เนี่ยนะครับมันจะหาได้ยากหาได้ก็ไม่น่าเชื่อถือเขาจึงไม่นิยมที่จะคำนวณหรือว่าหาโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันของ weak electrolyte ด้วยวิธีการประกาศแบบนี้นะครับคำถามคือไม่หาแล้วเราจะหายังไงเพราะเดี๋ยวเราต้องไปใช้ต่อโดยเฉพาะตัว weak electrolyte ของตัว acetic acid เนี่ยเราต้องการใช้ตัวโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันตัวนี้ของ weak เอาไปใช้ทำงานต่อนะครับแล้วจะหายังไงเราเลยต้องมาพิจารณาตัวการคำนวณหาโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันโดยอาศัย Collatz law นะครับตัว Collatz law กล่าวไว้อย่างนี้ครับกล่าวไว้อย่างนี้ว่าโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันนะครับของสารละลายอิเล็กโทรไลต์มันจะมีค่าเท่ากับ ionic conductivity เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะหรือแลมด้าเลยนะแลมด้าบวกก็คือ ionic activity ของไอออนบวก ionic conductivity นะส่วนแลมด้าลบนี่ก็จะเป็น ionic conductivity ของไอออนลบนะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ ionic conductivity นะครับเราจะใช้Collatz law ตัวนี้เป็นตัวที่ไปช่วยหาค่าโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันของตัว weak electrolyte หายังไง Collatz law เนี่ยสามารถแอพพลายได้ทั้ง weak electrolyte strong electrolyte แอพพลายได้นะครับแอพพลายก็คือเอาไปใช้งานในการหาค่าโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันของไม่ว่าจะเป็น strong electrolyte ก็ได้ weak electrolyte ก็ได้แต่เราจะต้องทราบ ionic conductivity ของแต่ละตัวนะครับดังนั้นถ้าเกิดในกรณีนี้เนี่ยถ้าต้องการหาของ acetic acid เนี่ย CH3COOH เนี่ยถ้าตอนนี้เราทราบของ H บวก ionic conductivity ของ H บวกทราบ ionic conductivity ของ acetate ion CH3COO ลบเราก็สามารถจะหาตัวโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันตัวนี้ได้เลยเยอะแยะเลยฮะ ionic conductivity เนี่ยไปหาจาก textbook จะเป็นของอิเล็กโทรเคมเยอะแยะเต็มหมดเลยมีนะครับนักศึกษาจับคู่ อิเล็กโทรไลต์ตัวไหนก็หาถ้าหาตัวนี้ออกมาได้ก็สามารถจะหา ionic conductivity เป็นชั้นตัวดีหาไอตัวโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันได้แต่วันนี้เราไม่ได้ให้ไปหาในหนังสือต้องหาจากการทดลองเท่านั้นนะครับแล้วจะทำยังไงนะครับมาดูกันโมลาร์คอนดักแตนแอคอินฟินิตไดลูชันของไฮโดรคลอริกแอซิดนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ionic conductivity ของ H บวกบวกกับของคลอไรด์ลบของโซเดียมคลอไรด์ก็จะมีค่าเท่ากับ ionic conductivity ของโซเดียมบวกกับคลอไรด์ลบใช่ไหมถ้าเป็นของโซเดียมซิเตตก็จะเป็น ionic conductivity ของโซเดียมบวกบวกกับอะซิเตตไอออนลบ
นะ CH3 มันจะไม่ชัดนะครับแล้วถ้าเป็นของอะซิติกแอซิดล่ะแน่นอนถ้าเป็นของอะซิติกแอซิดก็ไอ้บวกของไอโอโรเนี่ยก็จะเป็นไอเดคอนดักติวิตี้ของ H บวกของอะซิเตตไอออนนะครับเราต้องการถ้าเกิดจะหาของอะซิติกแอซิดนะก็จะต้องมีของตัว H บวกมีของตัวอะซิเตตไอออนรวมกันแล้วเราจะหายังไงเนี่ยต้องจากการทดลองในหนังสือก็หาไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ให้ไปหาในหนังสือต้องหาจากการทดลองเท่านั้นคืออย่างเงี้ยตัวโมลาร์และแอคทีฟฟินิตไดลูชันนะครับของอะซิติกแอซิดเนี่ยแน่นอนว่าเราเห็นอย่างเงี้ยเราต้องการจะหาจากตัวนี้จากต้องมีตัวอะมิโนคอนดักติวิตี้ของ H บวกกับของอะซิเตตไอออนแล้วก็มาตั้งเลยนะเราไปดูซิในบรรดาเพื่อนๆข้างบนเนี่ย4ตัวนี้นะครับเรามีเพื่อนอีก3คนเนี่ยเพื่อนคนไหนที่มี ionic conductivity ที่เป็น H บวกเราก็ไปดูไปเลือกไฮโดรคลอริกแอซิดมี H บวกอยู่แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้มาใส่ก็จะเป็น ionic conductivity นะครับ H บวกแต่เอามาคนเดียวไม่ได้เขามีเพื่อนของเขาอยู่แล้วเราต้องเอาเพื่อนของมันด้วยนะครับก็เลยต้องเอาของคลอไรด์ลงมาด้วยอันนี้เป็นโมลาร์คอนสแตนต์แอคทีฟฟินิตไดลูชันของไฮโดรคลอริกแอซิดนะตัวนี้นะครับอีกอันที่เราต้องการคืออะไรนะคือตัวนี้ไอออนิกคอนดักติวิตี้ของอะซิเตตไอออนมีตรงไหนล่ะเพื่อนอีกตัวเพื่อนอีกคนอยู่ไหนนะอยู่นี่นะครับมาจากโซเดียมอะซิเตตก็ไปหยิบมาเลยเอามาเขียนเลยแต่ดีต้องเอาเพื่อนเขาไปด้วยนะเพราะเขามีเพื่อนเขาอยู่นะครับก็มาใส่ตรงนี้นะครับเราก็ได้ของเราครบแล้วตามที่เราต้องการแล้วแต่นะครับแต่ไอ้ที่เราได้มาเนี่ยมันยังมีใช้ส่วนเกินคือมีเพื่อนเขาติดมาด้วยมีทั้งคลอไรด์มีทั้งโซเดียมติดมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการแค่2ตัวนี้เราจะต้องลบออกเราก็ต้องไปลบออกจากคนที่เป็นโซเดียมคลอไรด์ถูกไหมโซเดียมคลอไรด์อยู่ตรงไหนนะนี่โซเดียมคลอไรด์ก็ไปลบออกโซเดียมคลอไรด์เห็นนะฮะพอจับคู่เขียนแบบนี้อันนี้บวกกันอันนี้ลบอันนี้ออกมันก็จะกลายเป็นโมลาร์คอนสแตนต์แอคทีฟฟินิตไดลูชันของไฮโดรคลอริกแอซิดบวกด้วยโมลาร์และแอคทีฟฟินิตไดลูชันของโซเดียมซิเตตลบด้วยโมลาร์และแอคทีฟฟินิตไดลูชันของโซเดียมคลอไรด์ถูกไหมแล้วลบเสร็จปุ๊บปั๊บเนี่ยเราก็ได้ตัวสีส้มตัวสีแดงตัวนี้กับสีเขียวนะครับซึ่งเป็นของอะซิติกแอซิดเห็นนะครับและตัวนี้มาจากไหนจากกราฟที่เราพัดแล้วตัวนี้จากไหนล่ะจากกราฟตัวนี้ไหนจากกราฟเพราะ3ตัวนี้เป็นสตรองอิเล็กโทรไลต์หมดเลยเราสามารถหา3ตัวนี้ค่าของ3นี้ได้จากกราฟอยู่ภาษาคนนึกภาพออกนะฮะเพราะฉะนั้นการแอพพลายหรือการประยุกต์ตัวคอลลาจลอเอามาช่วยหาก็ประยุกต์ได้แบบนี้เราต้องรู้คอลลาจลอคืออะไรก่อนแล้วก็เอามาเทียบเคียงเอาเนี่ยบวกกันแล้วก็ลบในส่วนที่เราไม่ต้องการเห็นนะครับพอเราได้ตัวโมลาร์และแอคทีฟฟินิตไดลูชันของตัวซิงค์แอซิดแล้วเอาไปทำอะไรต่อในคำถามในสิ่งที่เขาต้องการให้เราหาในวันนี้เนี่ยนะครับก็เขาต้องให้เราหาตัวอัลฟาdegree of dissociation ของตัวอะซิติกแอซิดด้วยซึ่งก็จะหาจากการเอาโมลาร์คอนสแตนต์นะครับที่ความพูดใดๆเลยนะเพราะเราเตรียมมันต้อง5ความพูดนะถูกป่ะแต่ละสารนะครับหารด้วยโมลาร์คอนสแตนต์ at infinite dilution อันนี้มีค่าเดียวซึ่งได้จากนี้คำนวณที่คำนวณโดยใช้คอลลาจตรงนี้นะครับที่เอาไอ้ตัวนี้บวกตัวนี้ลบตัวนี้นะครับตัวนี้มีอยู่เดียวไอ้ตัวอัลฟาตัวนี้นะครับ degree of dissociation ก็จะต้องคำนวณทั้ง3คำนวณไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าควอนตัมที่เท่าไหร่ทุกควอนตัมนะครับทุก concentration คำนวณมานะอันนี้คืออันแรกนะครับอันที่2เขาหาค่า Ka ตามสมการในหนังสือแบบนะสมการที่ 5.10 นะครับที่เป็น1ส่วนโมลาร์นั้นบลาเนี่ยนะครับพอดการ์ดเขาอธิบายไว้ชัดเจนครับก็ให้นักศึกษาไปดูต่อว่าเวลาที่เขาต้องการให้เราหาตัว K เนี่ยคือผมไม่ได้ลงละเอียดเพราะว่ามันแค่การพอดการ์ดเอาค่าโน้นค่านี้มาคุยกันมาคูณกันเฉยอ่านกันเฉยนะครับพอดการ์ดเฉยโอเควันนี้เป็นนี้ครับ